สวัสดีครับอยู่ช่องพี่นนท์รถดำซิ่งนะครับว้าวอู้บนเมืองโอ้โหอู้ดูวิ่งครับสุดจัดอะ3-4น่าจะทางนู้นนะโอ้บีบแต่ใส่รถนั้นอะเราไปหาแค่เปิดเอาตังค์ให้พี่นันได้40 บาทไปลงไปถ่ายคลิปไว้หน่อยอ่ะถ่ายคลิปให้พี่ด้วยขอบคุณครับอ่ะมานานครับโอ้โหไม่ชินเลยประมาณเป็นเดือนได้มาเนาะวันนี้เรา3-4-8 ตันครับไม่เคยเข้ามาแรงพี่จะ8 ตันครับฝุ่นไหมโอ้โหสุดจัดพาแชร์ต้องเข้าฝุ่นเต็มเลยตันครับไม่รู้ว่าจะเกินไหมครับแล้วรอชมถ้าเกินผมก็จะเททิ้งนะเพราะว่าเราเอาแค่8 ตันลูกค้าสั่ง8ก็8ครับถ้าเอาไปเกินมันจะแพงเขานะครับฝุ่นโคตรเยอะเลยครับหินกับทรายไหนหนักกว่าวะเท่ากัน8 ตันเท่ากันนี่แม่งเอาไฟมันจุดมันจะไหม้ไปเลยหินนะหินบ้านเองอะเอาไปจุดเลยไหมเปิดลงโม่เลยเสียงรถเทเห็น โคตรดังอ่ะนะครับถน
นี่เรามากับผู้โดยสารครับ เดี๋ยวรอก่อนนะ รถนี้น่ารักเลยวะเนาะ เรารอรถก่อนนะครับ เพราะว่าถ้าเราไปเดี๋ยวมันจะหลง เวลาเขาพูดมันจะหลงนะครับเคยมาไหมฮะเคยมาไหมไหนครับไปจ่ายตังค์ด้วยกี่ตัน13พอดีเลยว่ะ8 ตัน8 ตัน8 ตัน1ครับพอดีเลยครับผมลงไปจ่ายตังค์ก่อนนะอ่ะเลื่อนรถก่อนลืมไม่ได้มานานลงเลยวะไปเลยปึ๊บน้ำใจเงี้ยนี่ครับคลิปนี้ครับบ๊ายบายครับแล้วเจอกันคลิปหน้าครับเมาหินครับ